ศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสต์ศักราชมีลูกชายนายธนาคารคนหนึ่งสร้างเรื่องอื้อฉาวในเมืองไซโนพีโดยการสร้างเหรียญปลอมเมื่อเรื่องทุกอย่างกระจ่างชายผู้นั้นซึ่งนามว่าไดโอจินิสแห่งไซโนพีก็ถูกเพิกถอนความเป็นพลเมืองถูกยึดเงินและทรัพย์สินทั้งหมดอย่างน้อยนั่นคือเรื่องราวที่เล่ากันมาในขณะที่รายละเอียดชีวิตของไดโอจินิสหลายอย่างยังคลุมเครือปรัชญาที่ถือกำเนิดจากความอัปยศของเขายังดำรงอยู่ถึงทุกวันนี้ช่วงที่ถูกเนรเทศไดโอจินิสคิดขึ้นได้ว่าหากเขาปฏิเสธความเห็นของผู้อื่นและมาตรวัดความสำเร็จที่สังคมกำหนดเขาก็จะเป็นอิสระได้อย่างแท้จริงเขาจะดำรงชีวิตอย่างพอเพียงและใกล้ชิดกับธรรมชาติไม่มีความเป็นวัตถุนิยมความฟุ้งเฟ้อหรือการคล้อยตามสังคมในทางปฏิบัตินี่หมายความว่าเขาสามารถตระเวนใช้ชีวิตในเมืองต่างๆของกรีซหลายปีโดยมีเพียงแค่ผ้าคลุมไม้เท้าและกระเป๋าเป้ใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งตลอดปีไม่มีเทคโนโลยีการอาบน้ำและอาหารปรุงสุกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้อย่างเงียบเชียบแต่ว่ากันว่าเขาหยอกเย้าคนที่เดินผ่านไปมาและล้อเลียนผู้มีอำนาจอีกทั้งยังกินถ่ายปัสสาวะและสำเร็จความใคร่ในที่สาธารณะผู้คนต่างเรียกเขาว่าขี้โยนสุนัขที่เห่าร้องถึงแม้เจตนาคือการดูถูกแต่สุนัขกลับเป็นสัญลักษณ์ที่เหมาะสำหรับปรัชญาของเขามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ร่าเริงเป็นสุขเป็นอิสระจากแนวคิดนามธรรมเช่นความมั่งคั่งหรือชื่อเสียงไดโอจินิสและสาวกของเขาที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นกลายเป็นที่รู้จักในฐานะนักปรัชญาสุนัขหรือไคนิโคยชื่อเรียกที่กลายเป็นคำว่าซีนิกในที่สุดพวกซีนิกในช่วงเริ่มแรกเป็นคนที่ไร้ความกังวลและชื่นชอบเสรีภาพของวิถีชีวิตแบบพเนจรในขณะที่ชื่อเสียงของไดโอจินิสเพิ่มขึ้นผู้อื่นพยายามท้าทายจุดยืนของเขาอเล็กซานเดอร์มหาราชเสนอจะให้อะไรก็ได้ที่เขาต้องการแต่แทนที่จะขอสิ่งของที่เป็นวัตถุไดโอจินิสกลับขอเพียงให้อเล็กซานเดอร์หลบออกไปจากแสงแดดที่ส่องเขาหลังจากที่ไดโอจินิสเสียชีวิตผู้ติดตามในปรัชญาของเขายังคงเรียกตัวเองว่าซีนิกเป็นเวลาประมาณ900ปีจนถึงคริสตศักราช500นักปรัชญากรีกบางคนเช่นสโตอิกคิดว่าทุกคนควรทำตามแบบอย่างของไดโอจินิสพวกเขายังพยายามปรับเปลี่ยนปรัชญาของไดโอจินิสให้เป็นที่ยอมรับในสังคมที่ยึดถือขนบเดิมๆซึ่งแน่นอนว่าย่อมขัดแย้งกับแนวทางของไดโอจินิสแต่คนอื่นมองซีนิกด้วยใจที่ไม่ได้เปิดกว้างนักในกรุงโรมันแห่งซีเรียในคริสตศตวรรษที่2นักเขียนเชิงเสียดสีนามลูเซียนบรรยายซีนิกในช่วงเวลานั้นว่าเป็นพวกไม่มีศีลธรรมวัตถุนิยมและพวกปากว่าตาขยิบที่สรรเสริญตนเองซึ่งได้แต่เทศนาในสิ่งที่ไดโอจินิสได้เคยปฏิบัติหลังจากได้อ่านข้อเขียนของลูเซียนในหลายศตวรรษถัดมานักเขียนยุคปฏิรูปและยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการดูถูกคู่แข่งของตัวเองโดยเรียกว่าซีนิกซึ่งหมายความว่าผู้คนที่วิจารณ์คนอื่นโดยไม่มีสิ่งใดที่มีคุณค่าควรจะพูดการใช้คำแบบนี้ได้วางรากฐานในยุคปัจจุบันของคำว่าซีนิกคนที่คิดว่าคนอื่นทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ของตนเองล้วนๆถึงแม้จะอ้างว่าทำเพราะมีแรงจูงใจที่สูงส่งกว่านั้นอย่างไรก็ตามปรัชญาซีนิกก็ยังมีคนชื่นชอบโดยเฉพาะผู้คนที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับสภาวะสังคมในปัจจุบันในศตวรรษที่18นักปรัชญาฝรั่งเศสชองชักรูโซถูกขนานนามว่าไดโอจินิสยุคใหม่เมื่อเขาแสดงความเห็นว่าศิลปะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้คนเสียคนในปี 1882 ฟรีดริช นิเชอร์ได้จินตนาการเรื่องเล่าใหม่จากเรื่องเล่าที่ว่าไดโอจินิสได้ไปที่ตลาดแห่งกรุงเอเธนส์กับตะเกียงดวงหนึ่งค้นหาคนสักหนึ่งคนที่จริงใจแต่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องเล่าของนิเชอร์มีชายผู้บ้าคลั่งคนหนึ่งวิ่งพรวดพราดเข้าไปในเมืองและประกาศว่าพระเจ้าตายแล้วนี่เป็นวิธีของนิเชอร์ในการเรียกร้องให้ทบทวนการให้ค่ากับสิ่งที่เราให้คุณค่าและปฏิเสธความคิดกระแสหลักของคริสเตียนและเพลโตเกี่ยวกับจักรวาลจิตวิญญาณที่อยู่เหนือโลกทางกายภาพนิเชอร์ยังชื่นชอบไดโอจินิสที่ยึดมั่นอย่างเหนียวแน่นอยู่กับปัจจุบันและไม่นานมานี้พวกฮิปปี้แห่งทศวรรษ 1960 ได้ถูกนำมาเปรียบเทียบกับไดโอจินิสในฐานะที่เป็นกบฏต่อต้านสังคมความคิดของไดโอจินิสได้ถูกนำมาใช้และปรับเปลี่ยนครั้งแล้วครั้งเล่าซีนิกยุคดั้งเดิมอาจจะไม่ยอมรับมุมมองใหม่เหล่านี้เขาเชื่อว่าคุณค่าของการปฏิเสธขนบธรรมเนียมและใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติเป็นคุณค่าเพียงสิ่งเดียวที่แท้จริงไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่กับความเชื่อนี้หรือภาคอวตารใดๆของมันแต่ทุกเวอร์ชั่นมีสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดร่วมคือพวกเขาตั้งคำถามกับสภาวะปัจจุบันและนั่นคือแบบอย่างที่เรายังคงเดินตามได้คือการไม่หลับหูหลับตาเดินตามความคิดแบบเดิมหรือของคนส่วนใหญ่
แต่ต้องคิดให้หนักว่าอะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าอย่างแท้จริงหากคุณรักการเรียนรู้ติดตามช่องของเราจะเผยแพร่วิดีโอใหม่เกี่ยวกับทุกสิ่งในทุกสัปดาห์นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกในมุมมองของแมวไปจนถึงวิธีเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นคอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ